การทำสัญญาณกันขโมยเป็นสัญญาณเสียงนั้นไม่ควรเจาะประตูแบบนี้นะครับควรจะใช้ไฟจากห้องโดยสารมาทริกสัญญาณกันขโมยให้มีเสียงดังครับอันนั้นจะประหยัดและทำง่ายกว่าอย่างที่ผมทำเยอะมากครับแต่ต่อไปผมก็จะใช้ไฟจากห้องโดยสารเวลาเปิดตั้งค่าให้ห้องโดยสารมีไฟติดเมื่อไฟติดไฟนั้นก็จะไปทริกสัญญาณกันขโมยที่เราทำและก็จะมีเสียงแตรดังขึ้นมาตีดตีดตีดแบบนี้นะครับโดยเป็นเสียงแตรมอเตอร์ไซค์ซึ่งผมจะทำในคลิปต่อๆไปครับและผมจะใช้ MCU หรือที่เรียกกันว่า CPU ในการควบคุมสัญญาณแตรเพื่อความเที่ยงตรงและก็ประหยัดอุปกรณ์ลงไปได้อีกเยอะครับส่วนคลิปนี้ก็ดูเอาไว้เพื่อเป็นความรู้เฉยๆไม่ควรทำตามครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ประตูนะครับที่ผมทำไว้หลังจากที่ผมได้ทำสวิตช์ประตูแล้วก็ยังไม่มีขโมยคนไหนมาขึ้นรถผมเลยนะครับเลยไม่ได้ลองจะเป็นแตรที่ไล่ขโมยไปนะครับไม่ให้เข้ามาเพราะทุกครั้งที่เข้ามามันจะใช้เหล็กสีบอลเงินนะครับแทงตรงรูกุญแจนะครับแล้วก็หมุนจนข้างในกุญแจรูดหมดเลยครับต้องเรียกช่างมาทำถึง2ครั้งเพราะว่ามันขึ้น2ครั้งมันก็ต้องแทงหมุนทั้ง2ครั้งเรียกช่างมาทำที่บ้านช่างกุญแจนะครับช่างคนแรกเอา 1,000 บาทช่างคนที่2มาทำคิด800 บาทครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ประตูผมจะแสดงให้ดูอันนี้เป็นเวลาเราเปิดปิดนะครับจังหวะที่ผมขึ้นรถนะครับผมจะทำการเปิดปิดตรงนี้เวลาผมจะปิดรถผมก็จะปิดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มีเวลาให้ผมปิดประตูประมาณ3 วินาทีผมจะต้องปิดให้ทันถ้าปิดไม่ทันมันก็จะเสียงดังนะครับแต่ถ้าปิดทันปุ๊บมันจะไม่ดังครับแล้วเมื่อเปิดประตูขึ้นมานะครับมันก็จะดัง3 วิก็จะดังครับแล้วเราก็ปิดไปนะครับคือเราจะรู้ที่กดของเราคนเดียวส่วนอันนี้ก็ทำไว้เพื่ออะไรเพื่อหลอกโจรครับเผื่อมันรู้ว่าเรามีสวิตช์อยู่ข้างประตูนะครับมันก็จะไม่รู้ตัวไหนนะครับถ้ามันกดตัวนี้มันจะดังยาวเลยครับปิดยังไงก็ไม่ได้ครับปิดยังไงก็ไม่ดับต้องปิดสวิตช์ข้างในครับต้องไปปิดสวิตช์ด้านในนะครับซึ่งเป็นสวิตช์ลับหมายความว่าเมื่อปิดแล้วแต่จะไม่มีการดังอีกต่อไปเลยครับในกรณีที่เรารถไปซ่อมสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์หลอกโจรนะครับถ้ากดตัวนี้ปุ๊บจะดังไม่สามารถปิดได้ครับนอกจากจะไปปิดตรงสวิตช์ลับซึ่งอยู่ภายในรถยนต์นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดเวลาเราขึ้นรถเมื่อผลักเปิดมันก็จะดังเมื่อกดปิดมันก็จะดับตัวนี้ทำให้เพื่ออะไรเพื่อว่าเผื่อโจรมันรู้ว่าเรามีสวิตช์ที่ประตูมันเปิดปุ๊บมันรีบปิดมันก็จะดับแต่ถ้ามันปิดพลาดมันก็จะดังผมยังได้สร้างสวิตช์ไว้ในรถนะครับอีก2 จุดจะสร้างไว้กี่จุดก็ได้นะครับเผื่อมันผ่านด่านแรกไปได้ขึ้นรถมันก็เผื่อมันจะกดเล่นนะครับมันก็จะดังแบบไม่หยุดทำไว้ในที่โจรมันจะสามารถเห็นได้ชัดเผื่อมันจะกดเล่นนะครับทำหน้าที่เช่นเดียวกับสวิตช์เรียกว่าสวิตช์หลอกโจรครับส่วนตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ตู้เย็นเมื่อเราปิดประตูปุ๊บมันจะไม่มีสิทธิ์ดังเลยนะครับนอกจากเปิดประตูเมื่อเปิดประตูปุ๊บตรงนี้ก็จะต่อไฟพร้อมที่จะทำงานนั่นเองเมื่อมันปิดลงไปอย่างนี้ก็แตรก็จะไม่มีการดังเลยนะครับเมื่อเปิดขึ้นมาแตรจึงจะดังเป็นสวิตช์ตู้เย็นครับคือเมื่อกดลงไปสายไฟจะถูกตัดออกจากกันเมื่อปล่อยขึ้นมาสายไฟจะถูกต่อเข้าหากันเป็นสวิตช์ตู้เย็นส่วนตรงนี้ก็หาอะไรก็ได้ครับมันหนุนไว้นะครับแล้วก็เอาซิลิโคนยิงไว้ให้มันติดอันนี้ก็ผมได้ทำไว้หลายปีแล้วนะครับซิลิโคนเมื่อติดแล้วจะไม่มีการหลุดออกเลยนะครับเพื่อรับกับสวิตช์ตัวนี้นะครับเนื่องจากระยะมันห่างเกินไปนะครับถึงจะระยะพอดีนะครับก็จะต้องทำไว้นะครับหาอะไรก็ได้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเมื่อรถตากแดดเกิดความร้อนตรงนี้จะยุบตัวนะครับพวกนี้นะครับเมื่อกดกับสวิตช์มันจะยุบตัวเมื่อยุบตัวปุ๊บมันก็จะเกิดอาการดังขึ้นมาได้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นแต่มอไซค์ครับ
กินกระแส 1.5 แอมป์ส่วนสายไฟก็สอดเข้าไปในช่องนี้นะครับ เพื่อเข้าในตัวเก๋งหรือห้องโดยสารครับ อันนี้เป็นรถแคป2 ประตูก็จะทำด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเหมือนกันนะครับส่วนวิธีการใช้งานก็อย่างนี้นะครับ เมื่อผมจะปิดประตูนะครับผมก็กดครับผมก็ปิดประตูนะครับแล้วก็กดสวิตช์นะครับจากนั้นก็กดสวิตช์ครับแล้วก็ผลักไปมีระยะเวลา3 วินาทีให้เราปิดประตูให้ทันครับมันก็จะไม่ดังมันก็จะไม่ดังเหมือนกันครับเพราะผมปิดสวิตช์ได้ทันก่อน3 วินาทีคือต้องปิดให้ทันก่อน3 วิมันก็จะไม่ดังครับการใช้งานก็แค่นี้แต่ในกรณีที่กดผิดมันจะดังเลยครับไม่ว่าจะปิดยังไงมันก็ปิดไม่ได้เลยครับเราจะต้องปิดสวิตช์ลับในตัวเก๋งครับสวิตช์ลับในตัวเก๋งเท่านั้นที่จะดับได้แล้วก็จะใช้ในกรณีที่เอารถไปซ่อมหรือคนอื่นเอาไปใช้นะครับก็จะต้องปิดสัญญาณเหล่านี้ไม่งั้นเกิดช่างไปซ่อมแล้วเกิดมือมาแตะโดนสวิตช์ก็จะดังตลอดไม่หยุดครับไอ้สายดำคู่นี่ก็คือกดแล้วไม่มีการดับถ้ากดแล้วไม่มีการดับนะครับติดตลอดส่วนสายสีแดงคู่นี่ก็หมายถึงว่ากดติดกดดับได้กด3 วิครับอันนี้ก็คือวงจรที่ผมเอาไปติดตั้งไว้ในรถ Big M ของผมนะครับรถนิสสันปี 1994 ครับผมได้ทำเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นแผงวงจรนะครับ2 แผงด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนี่ก็คือวงจรกันขโมยที่ผมได้สร้างขึ้นติดตั้งในรถนิสสัน Big M ฝาแดงรุ่นหน้าหักผมได้รื้อออกมาจากรถนะครับเพราะว่าผมจะซื้อรถใหม่และรถนิสสัน Big M ฝาแดงปี 1994 คันนี้นะครับผมได้ขายให้ญาติไปในราคา 53,000 บาทครับเป็นรถ King Cab รุ่นปี 1994 วงจรนี้ก็เป็นวงจรซ้ายฝาวงจรนี้ก็เป็นวงจรซ้ายฝานะครับในความเป็นจริงแล้วเราสามารถยุบรวมเป็นแผ่นเดียวได้นะครับเนื่องจากตอนนั้นผมได้เขียนวงจรปุ๊บแล้วก็ทำเลยเขียนเสร็จด้านหนึ่งแล้วก็เลยทำเป็น2 ด้านในความเป็นจริงเราสามารถยุบรวมเป็นด้านเดียวกันได้นะครับก็จะได้แล้วนะครับอันนี้แบบคิดข้างหนึ่งแล้วก็ทำเป็นข้างหนึ่งแล้วก็ทำเลยแล้วอีกข้างนึงก็ทำอีกข้างหนึ่งถ้าเรามาประยุกต์เป็นอันเดียวกันก็จะยิ่งง่ายอันนี้ก็คือด้านหลังของวงจรครับที่ผมใช้เป็นปริ้นลักษณะนี้ครับเป็นลักษณะนี้ครับหรือเราจะใช้เป็นปริ้นไข่ปลาก็ได้ครับวงจรนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามันเหมือนเข็นคกขึ้นภูเขาทำยากแล้วก็ใช้สายเยอะมากเลยผมได้คิดแบบใช้สายเพียงไม่กี่เส้นแล้วก็สามารถทำงานได้ดีกว่านี้อีกถ้าเราประยุกต์ใช้เป็นสวิตช์ประตูที่มีมาในรถยนต์ที่เวลาเปิดประตูไฟในเก๋งก็จะติดถ้าเราใช้ไฟในเก๋งที่ติดนั้นมาทำเป็นสัญญาณกันขโมยก็จะ
ประหยัดสวิตช์ประตูไปได้เยอะแล้วก็สายก็จะน้อยลงมากครับคิดว่าคงจะได้ทำในเร็วๆนี้แหละครับก็จะทำคลิปให้ดูโดยจะใช้การเขียนคำสั่งโดยสั่ง MCU หรือเรียกว่า CPU ให้มันทำงานตามที่เราสั่งจะได้ไม่ต้องมีวงจรที่ใหญ่เป็นวงจรเล็กๆใช้งาน 100% นี่ก็เป็นแตรมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็เป็นแตรมอเตอร์ไซค์12 โวลต์เป็นยี่ห้อทั่วไปครับคือไม่มียี่ห้อตัวนี้เวลาทำงานกินกระแสประมาณ 1.5 แอมป์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ตู้เย็นจะมี2ตัวเนื่องจากผมไม่ได้ใช้สวิตช์ประตูของรถยนต์ก็เลยยุ่งยากแบบนี้อันนี้ก็คือสวิตช์ตู้เย็นด้านละตัวเมื่อกดลงไปก็คือปิดประตูเมื่อเปิดประตูก็จะปล่อยออกมาแล้วไฟก็จะไปทริกทำให้สัญญาณการขโมยดังขึ้นนั่นเองส่วนตรงนี้ก็จะติดไว้ตรงเพื่อรับกับสวิตช์ประตูอย่างนี้เวลาเปิดปิดประตูมันก็จะปิดแป๊บอย่างนี้เปิดก็อย่างนี้ปิดก็อย่างนี้ประตูกับสวิตช์มันห่างกันเกินไปนั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งเมื่อมันแตะลงไปในพลาสติกประตูตรงพลาสติกประตูนะครับมันก็จะเจอแดดมันก็จะยุบลงไปได้ทำให้สวิตช์ตัวนี้เคลื่อนขึ้นมาสุดทำให้เกิดอาการดังเองได้ดังนั้นจะต้องมีอะไรก็ได้ที่มารับน้ำหนักทำให้มันยุบยากขึ้นนั่นเองครับส่วนตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนั่นก็หมายความว่าดับทั้งเครื่องนั่นก็หมายความว่าดับสัญญาณการขโมยไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่จะไม่มีการดังอีกต่อไปนะครับเมื่อกดสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ลับเพราะว่าเผื่อเราจะไปซ่อมรถอะไรนะครับต้องทิ้งรถไว้เราก็จะต้องกดสวิตช์ตัวนี้เพื่อตัดสัญญาณการขโมยไม่ให้ดังอีกต่อไปครับส่วนสวิตช์ตัวนี้ผมก็ทำเป็นสวิตช์หลอกหมายความว่าถ้าเปิดตั้งใส่ไว้ในจุดที่ขโมยมองเห็นได้ง่ายเผื่อมันจะมากดมันจะได้ดังในกรณีที่มันสามารถกดสวิตช์ประตูด่านแรกมาได้เมื่อเจอสวิตช์ภายในมันอาจจะกดเล่นก็จะทำให้มันดังตลอดเลยครับไม่มีการกดดับได้อีกต่อไปนั่นเองนั่นก็คือว่ากดแล้วก็กดเลยก็ดังตลอดครับไม่ว่าจะเปิดปิดยังไงก็ตามตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ประตูนะครับที่ติดไว้เวลาขึ้นรถให้ปิดก็จะไม่ดังแล้วมีตัวหนึ่งเป็นสวิตช์หลอกเมื่อกดแล้วมันจะดังตลอดเมื่อปิดมันก็ยังดังอยู่นั่นเองนะครับเป็นสวิตช์หลอกส่วนอันนี้ก็ต่อกับน็อตในตัวรถนะครับจะเป็นส่วนไหนก็ได้เพราะส่วนที่เป็นเหล็กของตัวรถก็คือกราวทั้งหมดครับดังนั้นเราก็อันนี้เป็นสายกราวครับเพื่อมาให้วงจรของเราทำงานนั่นเองครับส่วนนี้ก็คือเหรียญนะครับที่เอามาติดเพื่อไม่ให้มันก็จะไม่ยุบลงนะครับทำให้แตรไม่มีสิทธิ์ดังเองครับส่วนตรงนี้ก็เป็นกล่องนะครับอันนี้ก็คือกล่องนะครับที่ประยุกต์นะครับประยุกต์มาทำเป็นฐานของสวิตช์ครับเพื่อเอาสวิตช์มาฝังไว้ที่นี่แล้วก็ใช้ซิลิโคนอัดไว้ครับเพื่อยึดให้อยู่สวัสดีครับวงจรการขโมยรถยนต์2ประตูแบบใช้ทรานซิสเตอร์เป็นการปรับปรุงวงจรครั้งที่3นะครับครั้งแรกผมต้นแบบเมื่อ10ปีที่แล้วผมใช้รีเลย์4ตัวแต่เมื่อวันที่13มกราคมพ.ศ. 2560นะครับผมได้ประยุกต์ให้มันเหลือรีเลย์เพียงตัวเดียวเท่านั้นเพื่อความประหยัดและ
ง่ายต่อการทำนะครับเป็นวงจรหน่วงเวลาเป็นวงจรป้องกันขโมยนะครับโดยใช้เสียงแตรไล่ขโมยไปโดยการหน่วงเวลาการเปิดปิดประตูไว้3 วินาทีตัวนี้ก็จะคือสวิตช์ปิดทั้งหมดนะครับตัดรีเลย์ตัวนี้ผมจะต้องทำซ่อนอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับเป็นสวิตช์ลับหมายความว่าปิดตัวนี้จะเป็นการปิดทั้งหมดเลยครับคือหยุดการใช้งานในกรณีที่เราจะเอารถไปซ่อมหรือไปล้างนะครับนี่ก็คือวงจรทั้งหมดครับก็จะใช้อุปกรณ์เพียงแค่นี้เท่านั้นครับแต่ถ้าจะเป็น SCR เนี่ยมันจะจาก2ตัวเนี่ยจะยุบเหลือ1ตัวนะครับ2ตัวนี้ก็ยุบเหลือ1ตัว2ตัวนี้ก็จะยุบเหลือ1ตัวเพราะการจะใช้ทรานซิสเตอร์ทำเป็น SCR จะต้องใช้2ตัวครับคือจะใช้ NPN กับ PNP ต่อพ่วงกันลักษณะเช่นนี้เพื่อให้มันเกิดการทำงานแบบตลอดโดยไม่มีไฟป้อนนะครับหมายว่ามันจะป้อนเพื่อจุดชนวนมันครั้งแรกแล้วจากนั้นมันจะติดมันเองถึงแม้เราจะไม่มีไฟป้อนมันก็จะติดได้นั่นเองครับผมก็จะขออธิบายการทำงานก่อนนะครับการทำงานนะครับก็เริ่มต้นที่เมื่อเราเปิดประตูปุ๊บสวิตช์ตู้เย็นนี่ก็จะเด้งขึ้นมานะครับเมื่อเด้งขึ้นมามันก็จะต่อไฟ12 โวลต์เข้ามาที่แผงวงจรนะครับซึ่งเราก็จะซ่อนอยู่ในห้องโดยสารนี่แหละครับหลังจากเวลาผ่านไปประมาณ3 วินาทีแตรก็จะเกิดเสียงดังขึ้นซึ่งใน3 วินาทีขโมยมันจะไม่สามารถขึ้นมานั่งได้ทันนะครับแค่หย่อนตูดลงไปก็ดังเลยครับเพราะฉะนั้นโจรจะไม่สามารถขึ้นรถเราได้ทันนะครับมันจะดังซะก่อนเป็นการไล่โจรให้ออกไปจากรถของเรานะครับเพื่อป้องกันถ้ามันขึ้นมาได้เนี่ยมันจะแทงสวิตช์ตัวนี้แล้วก็หมุนนะครับแม่กุญแจสตาร์ทเนี้ยมันจะเสียเมื่อมันเสียเราก็จะต้องเรียกช่างมาซ่อมนอกสถานที่ก็คิดครั้งละไม่เกิน 1,000 บาทครับผมเคยโดนมา2 ครั้งแล้วโชคดีที่มันเอาไปไม่ได้นะครับมันหมุนตรงเนี้ยเราก็ต้องเรียกช่างมาทำจึงเป็นที่มาของการสร้างสัญญาณการขโมยขึ้นมาสัญญาณการขโมยนี้ผมใช้มา10 ปีแล้วนะครับก็ยังไม่ได้มีการเสียใดๆทั้งสิ้นครับมาเสียเอาที่ไม่กี่วันนี้มานี้นะครับเสียตรงไอ้สวิตช์ตู้เย็นตรงนี้นะครับมันเกิดค้างนั่นเองครับให้กดลงไปดีดแป๊กหนึ่งมันก็จะเข้าที่ของมันเองครับเนื่องจากการกดนานๆบางทีอาจจะทำให้มันค้างแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของรถเราเปิดประตูปุ๊บเราก็กดสวิตช์ปิดซะสวิตช์มันจะมีสวิตช์ปิดอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้เราปิดซะมันก็จะดับภายใน3 วินาทีเราสามารถกดปิดได้ทันโดยที่ไม่มีเสียงแต่เล็ดลอดออกมานั่นเองแต่ถ้าไม่ปิดมันก็จะดังแต่พอมันดังเราก็กดปิดซะมันก็ดับตัวนี้ผมก็จะเรียกมันว่าเป็นสวิตช์จริงโดยตัวก็จะเป็นสวิตช์หลอกก็ทำเพื่อว่าเกิดในกรณีเกิดมันรู้ว่ามีสวิตช์ที่ประตูตรงนี้เราก็ต้องทำสวิตช์หลอกกันไว้เพื่อมันกดผิดพลาดนะครับเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งนั่นเองแต่จะทำไม่ทำก็แล้วแต่นะครับแต่ทำหลายตัวก็ยิ่งดีแต่ผมจะทำแค่ตัวเดียวหรือเราอาจจะทำในห้องโดยสารด้วยก็ได้นะครับสามารถทำได้หลายตัวครับส่วนตัวนี้ก็ผมก็จะเรียกว่าสวิตช์หลอกให้ขโมยกดนั่นเองก็เรียกว่าสวิตช์หลอกทันทีที่เรากดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บมันจะดังทันทีเลยนะครับแล้วโจรมันจะปิดให้ดับมันก็ดับไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้คือสวิตช์หลอกเมื่อกดแล้วจะดังตลอดเวลาไม่มีสิทธิ์ที่จะปิดได้จนฝ่าเราจะเข้าไปที่ห้องโดยสารเราจะซ่อนสวิตช์ลับไว้ในห้องโดยสารซึ่งเราจะรู้ของเราคนเดียวมันจะเข้าไปต้องเข้าไปปิดในห้องโดยสารนี่เท่านั้นนะครับจึงจะได้ซึ่งเราจะซ่อนไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ซ่อนเอาการทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็สวิตช์ลับที่บอกนั้นก็คือการกดแล้วจะดำให้ดับทั้งเครื่องหมายถึงตัดสัญญาณการขโมยทิ้งไปเลยใช้เวลาเราไปซ่อมรถล้างรถอะไรก็ต้องปิดตัวนั้นเพื่อไม่ให้อาจจะไปกดเล่นแล้วไปเผลอโดนเข้าสวิตช์พวกนี้ทำให้เกิดดังขึ้นมาแล้วก็จะเกิดการยุ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับเพราะสัญญาณพวกนี้มันไม่ได้แพร่หลายส่วนการทำนะครับผมได้ใช้แตรมอเตอร์ไซค์นะครับขนาด 1.5 แอมป์นะครับติดไว้ที่ห้องเครื่องนะครับแล้วก็ลากสายเข้ามาตามสายเข้ามานะครับเข้ามาตรงช่วงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็มาจำไว้ในบอร์ดควบคุมของเรานะครับส่วนไฟ12 โวลต์เอามาจากไหนไฟ12 โวลต์ในนี้มันจะมีฟิลกล่องฟิลอยู่นะครับไฟจากแบตเตอรี่จะเข้ามาตรงนี้12 โวลต์แล้วก็ผ่านฟิลขนาด10 แอมป์แล้วก็ต่อสายไฟเส้นหนึ่งจำเข้าไปนะครับคือให้ผ่านฟิลนั่นเองเพื่อป้องกันไฟไหม้นะครับเวลาช็อตจะให้ฟิลขาดนั่นเองหลังจากจัมป์เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไฟ12 โวลต์นะครับเดินเข้าไปที่วงจรของเราจัมป์เข้าไปในวงจรเลยนะครับแล้วก็เอาไฟ12 โวลต์นะครับจัมป์เข้ามาในวงจรนี้นะครับส่วนสายกราวนะครับเราก็ต้องจัมป์ลงไปที่ห้องเครื่องนะครับตัวถังของรถยนต์นะครับตัวถังของรถยนต์ทั้งหมดจะเป็นกราวนะครับดังนั้นเราก็หาน็อตมันจะมีน็อตอยู่ในห้องโดยสารนี่นะครับก็หาน็อตที่มันไขอยู่กับเหล็กนะครับส่วนใดก็ได้ที่เป็นเหล็กมีน็อตไขแล้วก็เอาสายไฟของเรานะจ้ำกับหางปลาแล้วก็ใส่เข้าไปกับน็อต
จากนั้นก็ขันน็อตเข้าไปให้แน่นเท่านี้เราก็จะได้สายกราวแล้วนะครับก็เป็นนั้นว่าวงจรครบเรียบร้อยจากนั้นก็จะมาสร้างวงจรกันเลยครับนี่ก็คือวงจรของเราที่ได้สร้างขึ้นนะครับผมจะไปอธิบายวงจรเลยนะครับไฟ12โวลต์เข้ามาผ่านฟิลนะครับเข้ามาที่ไฟ12โวลต์ก็จะเข้ามาที่แผงบอร์ดของเราแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแตรนี้ก็จะอยู่ที่ห้องเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรีเลย์นะครับเมื่อรีเลย์ได้รับไฟมาก็จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับดึงเหล็กตรงนี้ให้ดีดกลับไปตรงนี้ทำให้แตรไหลลงกราวได้ไฟ12โวลต์ผ่านแตรแล้วลงกราวได้ทำให้แตรเสียงดังนั่นเองส่วนสวิตช์ปิดทั้งหมดก็คืออยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นการตัดรีเลย์ออกทำให้ดับตลอดนั่นเองครับตัว A จะจ้ำกับตัว A กับ A ก็หมายถึงจ้ำถึงกันนะครับก็จะต้องต่อสายเส้นนี้จ้ำเข้าไปที่เส้นนี้ส่วน B ก็จ้ำกับ B ส่วน C ก็จ้ำกับ C จ้ำกับ C นะครับหมายถึง3เส้นนี้3เส้นนี้จ้ำรวมกันนั่นเองนะครับสวิตช์ปิดทั้งหมดก็หมายถึงตัดวงจรหมายถึงเลิกใช้สัญญาณการขโมยนั่นเองสวิตช์หลอกก็คือสวิตช์ที่อยู่ที่ประตูนะครับหรืออยู่ในห้องโดยสารที่เราจะสร้างไว้ให้ขโมยมันกดเล่นเราจะได้ให้มันดังตลอดโจรจะได้ไปนะครับเพราะสวิตช์ตัวนี้เมื่อกดแล้วจะไม่มีทางดับได้นอกจากเราจะกดสวิตช์ดับตลอดตัวนี้เท่านั้นนะครับซึ่งซ่อนอยู่ในห้องโดยสารส่วนนี้ก็จะเป็นสวิตช์ตู้เย็นนะครับก็จะติดอยู่สวิตช์ตู้เย็นก็คือเวลาปิดประตูมันจะกดสวิตช์ตู้เย็นจะไม่ทำให้วงจรตรงนี้ถูกตัดขาดออกไปมันก็จะไม่ดังนั่นเองครับพอเปิดออกมามันก็จะเป็นการต่อวงจรเข้ามาเมื่อต่อวงจรเข้ามาได้3 วิมันก็จะดังเมื่อเราปิดสวิตช์ประตูที่1หรือประตูข้างซ้ายประตูข้างซ้ายมันก็เมื่อเราปิดประตูข้างซ้ายมันก็จะดับเมื่อเราปิดสวิตช์นี้เมื่อเราผลักสวิตช์มามันก็จะสามารถดับเสียงได้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือสวิตช์ปิดประตูที่2หรือเรียกว่าสวิตช์จริงนะครับอันนี้สวิตช์ปิดประตูที่1หรือเรียกสวิตช์จริงนี่สวิตช์ประตูที่2หรือสวิตช์จริงซึ่งจะอยู่ที่ประตูเพื่อให้เราปิดนะครับเวลาเราเปิดขึ้นไปเราต้องรีบปิดจะได้ไม่มีเสียงดังออกมานะครับแล้วเราก็ขึ้นรถขับไปแต่โจรไม่รู้มันก็จะดังนั่นเองครับอันนี้ก็คือสวิตช์ตู้เย็นประตูที่2ก็หมายถึงด้านขวามือไอ้สวิตช์ตู้เย็นประตูที่1ก็หมายถึงด้านซ้ายมือการทำงานของสวิตช์หลอกนั้นเมื่อเรากดสวิตช์ลงไปไฟก็จะวิ่งผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะติดทันทีเลยนะครับอันนี้ไม่ได้หน่วงเวลาไว้หมายถึงกดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าขโมยมันมาแล้วไล่ให้ไปอย่างรวดเร็วนั่นเองเมื่อแต่ปุ๊บไฟก็จะวิ่งผ่านมานะครับแล้วก็เข้ามาที่ขานี้ขา B ถ้าได้ไฟประมาณ 0.6 ถ้าได้ไฟประมาณ 0.5 โวลต์ขา B ก็จะทำงานนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำงานก่อนนะครับพอทำงานปุ๊บมันก็จะดึงทรานซิสเตอร์ตัวนี้ให้ทำงานทรานซิสเตอร์ C185 เป็นชนิด NPN ส่วน A105 จะเป็นชนิด PNP จะเป็นคนละชนิดกันนะครับเมื่อชนิด NPN ทำงานปุ๊บมันก็จะดึงไฟตรงนี้ลงกราวซึ่งจะทำให้ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP ทำงานมันก็จะดึงขดลวดรีเลย์ให้มาลงกราวได้เมื่อมาลงกราวปุ๊บก็จะเกิดสนามแม่เหล็กดึงสวิตช์แม่เหล็กตรงนี้ไม่แตะตรงนี้ทำให้สัญญาณทำให้แต่มอเตอร์ไซค์ครบวงจรดังขึ้นมาได้นั่นเองและเมื่อโจมันผลักสวิตช์กลับไปอย่างเดิมมันก็จะไม่มีการดับเพราะว่ามันสามารถป้อนไฟเลี้ยงด้วย2ตัวนี้มันสามารถป้อนไฟวิ่งดึงไฟแล้วมาลงมันที่ไหนตรงนี้แล้วไฟตรงนี้ก็ป้อนเข้าไปตรงนี้ดังนั้นมันก็จะวิ่งกันอย่างนี้ไม่มีการดับนั่นเองนอกเสียจากกดสวิตช์ลับที่เราซ่อนไว้ในห้องเครื่องเพื่อตัดสัญญาณรีเลย์ตรงนี้ออกก็จะเป็นการดับได้โดยสัญญาณโดยสวิตช์ตัวนั้นเราจะรู้ได้เองเพราะว่าเราเป็นคนติดตั้งอยู่ในห้องโดยสารนั่นเองครับส่วนโจรมันไม่รู้หรอกครับมันหาไม่ทันมันได้ยินเสียงมันก็รีบเห็นแล้วครับมันคงไม่รอให้ตำรวจมาจับหรอกครับส่วนตรงนี้นะครับ R1 220K นะครับส่วน R1.1 นี่ใช้ 100K นะครับแล้วก็ 40 ไมโครฟาราดตัวนี้ก็คือ R2 900K นะครับเวลา SCR ทำงานแล้วทรานซิสเตอร์2ตัวนี้เวลามันทำงานแล้วนะครับไฟมันจะพุ่งขึ้นเป็น 0.8 โวลต์นะครับ 40 ไมโครฟาราดกับ R100K แล้วก็ R ชั้น 100K 3ตัวนี้นะครับเป็นวงจรป้องกันการติดเองนะครับถ้าเราไม่ใส่3ตัวนี้ลงมาบางครั้งเมื่อมีสัญญาณโทรศัพท์หรือสัญญาณวิทยุเข้ามามันจะทำให้ทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ทำงานและแตรจะดังขึ้นมาเองนะครับดังนั้นเป็นวงจรเสถียรภาพไม่ใส่ไม่ได้ครับ3ตัวนี้นะครับต้องใส่ส่วน R 220K ตัวนี้ก็จะเป็น R จำกัดกระแสนั่นเอง
อันนี้ก็คือ R 220K กับ R 100K นี้ผมได้ใช้ในวงจรต้นแบบนะครับแต่มันมีปัญหานิดนึงคือในกรณีที่เราฉีดน้ำล้างรถถ้าน้ำเข้าไปที่กระจกไหลลงไปที่สวิตช์ที่ติดข้างประตูได้มันก็จะเกิดอาการดังเองขึ้นมาได้ครับวิธีแก้ไขก็คือเปลี่ยนเป็น R ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับเปลี่ยนเป็น R 5K และตำแหน่งนี้ก็เปลี่ยนเป็น R 330K นะครับสองตัวนี้ต้องแมทกันนะครับไม่งั้นอาจจะทำให้ SCR ไม่ติดได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนเป็น R 5K แล้วก็เปลี่ยนเป็น R 330 โอห์มถ้าเปลี่ยนแล้วเวลาน้ำหยดลงไปมันจะไม่ดังหรือเอามือแตะมันก็จะไม่ดังแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับอันนี้ก็เป็นการเขียนขึ้นเมื่อวานนี้เองแต่คิดว่าน่าจะใช้ได้น่าจะใช้งานได้จริงครับเพราะว่าถ้าน้ำหยดลงมาตรงนี้นะครับสมมติเราล้างรถแล้วน้ำเกิดหยดลงมาปั๊บแต่ถ้าในรถที่ยางกระจกยังประตูที่ดีๆนะครับก็จะน้ำจะไม่สามารถเข้าได้เลยครับแต่รถของผมนี่เป็นรถที่เก่ามากครับเป็น20 ปีแล้วเนี่ยครับยางมันก็แตกน้ำก็เข้าได้นะครับเวลาฝนตกมันก็จะเกิดอาการดังเองดังนั้นถ้าใช้ 5K นะครับตรงนี้กับตรงนี้330 โอห์มนะครับมันก็จะไม่ดังเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้ำจะมีค่าโอห์มของมันอยู่ที่ 30K นะครับเมื่อแตะตรงนี้ 30K เข้ามานะครับมันเจอ R 330 โอห์มดึงช็อตกระแสลงกาวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่พอนะครับไม่สามารถขึ้นไฟถึง 0.5 ได้มันก็จะไม่ติดเองนั่นเองครับหรือเอามือแตะมือของคนเราก็จะมีความต้านทานอยู่ที่1 เมกะโอห์มนะครับเวลาทำก็ลองเอามือมาแตะที่ตรงนี้ดูนะครับแตะแทนสวิตช์นะครับเอามือเราจับ2 ขั้วนี้ไว้ขั้วสวิตช์มันจะผ่านมาเป็นที่1 เมกแล้วลองดูว่ามันดังได้ไหมถ้ามันดังสักพักมันดังได้ไหมครับถ้ามันดังไม่ได้ก็แสดงว่าการทำตรงนี้ได้ผลนั่นเองครับส่วนนี้ก็เป็นการทำงานของสวิตช์หลอกนะครับส่วนการทำงานตรงนี้ก็คือเวลาเปิดประตูนะครับเวลาเปิดประตูปุ๊บสวิตช์ตู้เย็นเมื่อเปิดประตูปุ๊บสัญญาณตรงนี้ก็จะต่อกันนะครับเมื่อปิดประตูสัญญาณก็ตรงนี้ก็จะตัดขาดออกจากกันเมื่อเปิดประตูปุ๊บตรงนี้จะแตะกันนะครับพอแตะกันปุ๊บไฟก็จะวิ่งลงมานะครับผ่าน C 1,000 ไมโครฟาราดนะครับตัวนี้จังหวะแรกเนี่ยมันจะถูกC ในจังหวะแรกเนี่ยเมื่อมันไม่มีประจุอยู่มันก็เปรียบเสมือนว่าความต้านทานตรงนี้ต่ำอยู่มันก็จะช็อตไฟตรงที่เข้ามาตรงนี้ให้เป็น0 โวลต์อยู่นะครับจังหวะแรกนะครับแล้วค่อยๆสูงขึ้นจนเป็น 0.5 แล้วก็จะทำให้ตัวนี้ติดได้นะครับซึ่งจากการคำนวณและการใช้ทดลองจริงแล้วค่านี้จะทำให้เกิดการหน่วงเวลาได้3 วินาทีครับและถ้าติดแล้วมันมาวัดอีกทีนึงก็จะได้เป็น 0.8 โวลต์นะครับในกรณีติดแล้วจะวัดได้ 0.8 โวลต์นะครับซึ่งการหน่วงเวลา3 วินาทีจะต้องอาศัย R 33K ตำแหน่งนี้แล้วก็ R 2K ที่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ C 1,000 ไมโครนะครับ3ตัวนี้จะต้องใช้ค่านี้นะครับจึงจะได้3 วินาทีนะครับถ้าเราอยากได้ค่าเวลาที่มากขึ้นก็เปลี่ยนเป็น 2,200 ไมโครฟาราดหรือมากกว่า 1,000 ไมโครฟาราดนิดหน่อยอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็จะได้เวลาหน่วงที่นานขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราใช้C ต่ำลงมาการหน่วงเวลาก็จะลดลงถ้าเราใช้470 ไมโครฟาราดการหน่วงเวลาก็จะไม่ดีครับเพราะว่าจะทำให้เราปิดประตูไม่ทันนะครับสมมติเรากดสวิตช์ให้จากออกตรงนี้นะครับแล้วมันจะทำให้สัญแตรเนี่ยมันดังนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราเปิดประตูตรงนี้มันจะต่อกันอยู่นะครับเมื่อเรากดสวิตช์ให้มันเปิดให้สัญญาณดังนะครับมันจะใช้เวลา3 วินาทีนะครับถ้าหากว่าเร็วกว่า3 วินาทีผมทดลองแล้วนะครับจะปิดประตูไม่ทันนะครับดังนั้นก็ผ้าตรงนี้ก็ไม่ควรลดนะครับตัวนี้ก็คือ R ชั้นนะครับ 2K ก็ต้องใส่ไว้นะครับถ้าไม่ใส่ไว้ก็อาจจะทำให้แตรตัวนี้เกิดดังเองขึ้นมาได้นะครับอุปกรณ์ที่ทำให้ป้องกันแตรดังเองก็คือ C 2,000 ไมโคร R 5 2K แล้วก็ R 3 2K นะครับเมื่อมีไฟเข้ามา 0.5 ปุ๊บไอ้นี่จะทำงานพอทำงานตรงนี้ก็จะได้ 0.8 โวลต์นะครับเมื่อมันทำงานก็ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดโอห์มที่ต่ำลงนะครับทำให้ไฟนะครับนี่นะครับ C ในจำด้วยกันนะครับมันจะดึงสัญญาณตรงขดลวดรีเลย์นะครับวิ่งมาทางนี้นะครับแล้วก็มาลงกราวที่ตรงนี้นะครับ2 อันนี้นะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะครับดึงเหล็กตรงนี้ให้ดีดกลับมาตรงนี้ทำให้แตรครบวงจรแล้วก็ดังนั่นเองครับส่วนอันนี้ก็เป็นประตูที่2ซึ่งการทำงานก็เหมือนกับประตูที่1ครับถ้าเป็นรถ10 ประตูก็ทำขึ้นมาอีก2 ตัวก็เท่านั้นเองครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายนะครับเพราะมันเหมือนกันใช้ค่าเดียวกันนะครับ ผมไม่ได้ใส่ค่าไว้ก็ดูค่าเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือผลการทดลองที่ได้ทำการทดลองไว้นะครับอันนี้ก็คือการวัดที่จุดนี้เทียบกับกราวนะครับถ้าวัดจุดนี้เทียบกับกราวก็จะได้ค่าได้ค่าแบบตามนี้นะครับที่ได้ทำการทดลองไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับถ้าวัดที่จุดนี้นะครับก็จะได้ค่าตามนี้นะครับตามนี้นะครับถ้าวัดที่จุดนี้เทียบกับกราวนะครับก็จะได้ค่านี้นะครับจะได้ตามนี้นะครับก็ดูค่านะครับจะได้ชัดๆนะครับว่าใช้ค่าอะไรบ้างนะครับส่วน C4148ตัวนี้ต้องใส่นะครับถ้าไม่ใส่จะทำให้ทรานซิสเตอร์ไม่ทนนะครับทำให้ทรานซิสเตอร์2ตัวนี้อาจจะไม่ทนนะครับถ้าใช้ 5K กับ330โอห์มตรงนี้นะครับก็ในวงเล็บนะครับก็ต้องใช้ในวงเล็บด้วยกันนะครับถ้าเราจะใช้นอกวงเล็บก็ต้องใช้นอกวงเล็บด้วยกันนะครับถ้าใช้ 5K กับ330โอห์มแตรก็จะเวลาโดนน้ำสวิตช์โดนน้ำนะครับก็จะไม่ดังครับสวิตช์หลอกนะครับอันนี้ของสวิตช์หลอกนะครับA จัม A B จัม B นะครับ C จัม C นะครับอันนี้วัดจุดนี้นะครับก็จะได้นี้แบบนี้นะครับอันนี้เป็นของสวิตช์หลอกนะครับอันนี้เป็นของสวิตช์หลอกนะครับ
อันนี้ก็เป็นการปรับค่านะครับปรับลดค่า C นะครับเป็นสูตรนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นวงจร SCR นะครับการทำงานเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าใช้เป็น SCR เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่อธิบายนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกันนั่นเองนะครับ A จัม A B จัม B C จัม C ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับอันนี้ใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ EC 103D นะครับทนกระแส 0.8 แอมป์ราคา25 บาทอันนี้ก็ซื้อร้านข้างนอกนะครับก็จะแพงหน่อยครับผมมีร้านที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตผมจะพาไปซื้ออะไรที่ถูกที่สุดในประเทศไทยให้พิมพ์คำว่า ES Source นะครับจากนั้นข้อ Enter ครับจากนั้นเอาเมาส์มาวางไว้ที่ตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า Semiconductor จากนั้นก็เลื่อนมาที่ Thyristor นะครับจากนั้นก็เลื่อนมาที่ SCR คลิก SCR ครับจากนั้นตรงนี้นะครับเราก็มาดูนะครับเราสามารถเลือกได้เลยครับซิงเกิลนะครับของเราใช้โวลต์ต่ำนะครับก็เลือกต่ำสุดนะครับแต่สังเกตตรงนี้แล้วก็คลิก Apply Filter แปลว่ากรองครับก็หมายความว่ากรองเอาเป็นที่200 โวลต์เท่านั้นอะไรประมาณนั้นแต่ผมจะเลือกถ้าเลือกตรง View on 24 ไอเทมหมายความว่าเลือกทั้งหมดเลยครับหมายความว่าทั้งหมดที่มีในร้านนี้นะครับผมจะคลิก View on นะครับเพราะมีแค่24 อันเองนะครับ View on จากนั้นก็เลื่อนลงมาดูนะครับอันนี้ 61,000 ตัวนะครับใช้เบอร์นี้ก็ได้นะครับราคาแค่1.87 บาทนะครับอันนี้ BT 169D นะครับแต่ถ้าจะเอาเบอร์ที่เป็นที่ผมทำที่ผมได้ทดลองไว้นั้นนะครับอันนั้นก็คือ10 ตัวจะสามารถกดดับได้นะครับโดยใช้สวิตช์จริงกดดับนะครับที่ประตูนะครับสวิตช์ประตูที่เราจะต้องกดดับเวลาขึ้นรถจะได้ไม่ดังนะครับ10 ตัวเนี่ยจะมีกดดับได้8 ตัวหรือ9 ตัวเท่านั้นเองนะครับอีกมีตัว2 ตัวที่จะกดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเลือกตัวที่มันกดได้นะครับเวลาซื้อมาเราก็อาจจะซื้อมาหลายตัวหน่อย EC 103D นะครับก็จะราคาที่9.38 บาทนะครับก็จะถูกกว่าที่ไปซื้อข้างนอกนะครับราคาร้านภายนอกก็จะอยู่ที่25 บาทครับซึ่งถูกกว่ากันเยอะนะครับมีทั้งหมด 2,923 ตัวเราสั่งก็สั่งเป็น10 ตัวอะไรประมาณนี้จะได้คุ้มค่าตะกี้ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งนะครับราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่1.87 บาทนะครับลองคิดดูนะครับว่ามันลองเลื่อนดูนะครับว่ามันมีThyristor SCR Sensitive Gate 400 โวลต์ 0.8 แอมป์ Gate Trigger Current 200 ไมโครแอมป์ Max
TO92 Sensitive Gate 400 โวลต์ 0.8 แอมป์ 0.5 แอมป์ Through Hole แปลว่าทะลุรูนะครับเพราะเราต้องใช้บอร์ดทำเองต้องให้มันทะลุรูนะครับดูนะครับมันมีอะไรต่างกันนะครับสองตัวนี้ EC103D นะครับราคาแพงกว่าตั้งเยอะนะครับ9 บาท 38 ตังค์ Thyristor Sensitive SCR 400 โวลต์ 0.8 แอมป์ Gate Trigger Current 200 ไมโครแอมป์เหมือนกันนะครับไม่เห็นมีอะไรแตกต่างนะครับมีต่างกันตรงนี้ครับ Philips NXP นะครับก็บอก Philips NXP อันนี้ TechCore Littelfield TO92 Single 400 โวลต์ 0.8 แอมป์ 0.51 แอมป์ 0.92 Through Hole ลองดูตัวถูกอีกทีสิครับก็เลือกเอานะครับดูสเปคเอาถ้าใช้ได้ก็เอาตัวไหนก็เอานะครับไอตัวนี้มันราคาถูกกว่าตั้งเยอะ BT169D นะครับเป็นอะไรนะครับ Thyristor เป็น PB Free ด้วยนะครับปลอดสารพิษ Thyristor SCR Sensitive Gate 400 โวลต์ 0.8 แอมป์ Gate Trigger Current 200 ไมโครแอมป์ Max อันนี้เป็น Philips NXP นะครับต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งตัวก็2 Sensitive Gate 400 โวลต์ 0.8 แอมป์ 0.5 แอมป์ TO92 Through Hole Tape Rail อันนี้เป็น Tape Rail แต่อันนั้นจะเป็นบันก็เลือกเอานะครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับเป็น SCR เหมือนกันแต่ราคาต่างกันนะครับตัวนี้2 บาท 97 ตังค์นะครับแต่ละเบอร์ก็มีความราคาไม่ต่างกันนะครับถูกที่สุดก็คือ1 บาทฝ่านะครับก็อ่านข้อมูลกันเอาเองนะครับตรงนี้แต่น่าสนใจมากครับตัวนี้บาทฝ่าเองลองคลิกเข้าไปดูครับว่ามีอะไรนะครับคลิกเข้าไปดูนะครับก็จะมีเป็นคู่มือเลยครับเขาก็จะบอกสเปคอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ400 โวลต์ 8 แอมป์8 แอมป์ 0.5 แอมป์ 0.8 แอมป์200 ไมโครแอมป์มีกระแสที่ BE นะครับเกรดที่ขาเกรดนะครับทริกด้วยกระแสสูงสุด200 ไมโครแอมป์ตรงนี้ก็จะบอกขาเลยนะครับว่าขาอะไรคือขาอะไรนะครับไม่ต้องเสียเวลาวัดนะครับเวลาซื้อมาก็ตัวถัง TO92 ขาหนึ่งอันนี้เป็นแอนโอดนะครับขา2เกรดอยู่กลางครับขา3ก็คือคาโทดก็เอาเบอร์นี้ก็ได้นะครับใช้เบอร์นี้ก็ได้ครับบาทฝ่าเองถูกมากเลยครับและทำให้วงจรเล็กลงได้เยอะเลยนะครับก็ช้อปปิ้งเอาครับอะไรที่ถูกที่สุดในประเทศไทยหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันนี้เป็นแบบ PB Free นะครับไอ103เป็น PB Free ป่ะครับ103เราจะดูนะครับ103มันไม่ใช่ PB Free ครับ
ก็ไม่ค่อยปลอดสารพิษเท่าไหร่ดังนั้นแนะนำให้ใช้เบอร์นี้จะมันไม่เป็น PB ฟรีนะครับอันนี้จะเป็นแบบ PB ฟรีแล้วแถมถูกด้วย PB ฟรีนี่กับถูกราคาด้วยนะครับ PB ฟรีเนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับเป็นการดีครับใช้ PB ฟรีครับและที่สำคัญราคาถูกนะครับเขาสนับสนุนให้ใช้นะครับเพราะว่าเขาก็เลยลดราคาให้เพื่อให้ใช้นะครับเพื่อลดโลกร้อนนะครับสำหรับตัวนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ